พิมพ์แต่งงานกับพี่นะนะแต่งงานกันพี่เริ่มแน่ใจหรอคะแน่ใจสินะแต่งงานกับพี่นะพี่เลิกแน่ใจจริงๆพิมพ์ก็ตกลงค่ะพิมพี่พูดจริงนะถ้าเปลี่ยนใจแล้วนะพี่พูดจริงใช่ไหมพี่เลิกพี่ดีใจมากเลยพิมพ์ถ้าเปลี่ยนใจนะห้ามเปลี่ยนใจด้วยอย่าหลอกพี่นะงั้นเดี๋ยวพี่ไปบอกพ่อกับหมอณพงษ์ก่อนนะพี่เลิกพ่อพี่เลิกณพงษ์มีข่าวดีครับพ่อณพงษ์พ่อณพงษ์ตื่นเร็วพ่อตื่นพ่อตื่นณพงษ์คุณพ่ออะไรกันคะตื่นแล้วตื่นได้แล้วคุณเลิกเบาๆหน่อยค่ะนี่ฉันมีข่าวจะประกาศมาช่วยปลุกหน่อยเร็วพ่อพ่อตื่นได้แล้วพ่อณพงษ์อะไรคะอะไรนักหนาฉันนี่กำลังเรื่องอะไรใครเป็นอะไรทุกคนฟังนะครับคุณพ่อต้องเตรียมตัวไปขอสาวให้ผมได้แล้วนะครับเพราะว่าพิมพ์ตกลงแต่งงานกับผมแล้วผมจะแต่งงานแล้วนะครับจริงครับแล้วมีข่าวดีมากๆเลยนี่นั่นแอ๊ะไปล้างหม้อแล้วว่าพี่อยู่ในครัวไหมคะจะได้เอากลับมาล้างแล้วก็มาเตรียมงานแต่งกันไงคะนี่ไปฉันหลอกพี่แกเอาหาเครื่องทองเหลืองของฉันเลยแต่พ่อครับครับพ่อต้องไปขอพิมพ์ให้ผมนะครับครับผมพร้อมที่จะทำหน้าที่ของความเป็นพ่อแล้วครับแต่วันนี้ก่อนที่จะอะไรทั้งหมดเนี่ยเราจะต้องฉลองกันหน่อยนะฉลากทองออนเดอะร็อกกำลังรออยู่หาโอกาสตลอดเลยนะพ่อวันนี้โอ้ยยอมไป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 วันนี้ยอมฮะถอยขับหม้อแล้วว่าไงเสือพร้อมไหมลูกผมพร้อมตั้งแต่วันที่พิมพ์เขาเซย์เยสแล้วครับพ่อดีลูกพรุ่งนี้เป็นวันสำคัญของลูกนะพ่อกับแม่ยินดีด้วยผู้หญิงเวลาแต่งงานสำคัญอยู่3อย่างคือสามีลูกแล้วก็ญาติของสามีถ้าใครทำได้ดีครบทั้ง3อย่างถือว่าประเสริฐรักษาเอาไว้ทนุถนอมเท่ากับชีวิตของเรานะลูกการเป็นสามีที่ดีมันเป็นหน้าที่ที่ใหญ่มากสำหรับผู้ชายอย่างเรานะเพราะถึงวันที่เราตัดสินใจที่จะแต่งงานที่จะดูแลผู้หญิงอีกคนหนึ่งเราจะต้องมั่นใจว่าเราพร้อมที่จะเสียสละที่จะซื่อสัตย์กับเขาเพียงคนเดียวแต่ผมก็มีแค่พิมพ์เพียงคนเดียวมาตลอดอยู่แล้วนะครับพ่อไม่ใช่ลูกเอ๋ยมันไม่เหมือนกันหรอกลูกตอนนั้นเราเป็นแค่แฟนกันไงเรายังไม่ได้ครอบครองก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหมันท้าทายจังเลยแต่ทีนี้เมื่อเราได้เข้ามาเป็นเมียอยู่กินกันไปนานๆเราก็อาจจะเริ่มคิดว่าเขาน่ะเป็นของตายเวลาที่มันมีอะไรใหม่ๆเข้ามาท้าทายเราก็อาจจะรู้สึกวูบรู้สึกไหวไปกับมันก็ได้พิมพ์ทำหน้าที่ลูกได้ดีต่อไปที่ต้องเพิ่มเติมก็คือหน้าที่ของเมียต้องทำหน้าที่เมียที่ดีทำหน้าที่แม่ที่ดีถ้าเราดีสามีก็เกรงใจเมียดีสามีเคารพนะลูกสามีดีภรรยาก็มีความสุขจำไว้นะลูกภรรยาคือภาพสะท้อนของสามีผมจะจำไว้
เดือนแล้วก็ขอให้โชคดีนะลูกนะขอบคุณค่ะแม่